สวัสดีท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดน้ำนะครับขวดบรรจุภัณฑ์ขนาด 1.5 ลิตรนะครับเป็นขวดน้ำดื่มนะครับผมเป็นลักษณะของขวดที่นำกลับมาใช้ได้ก็คือสภาพยังใช้ได้อยู่เลยครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวดน้ำนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับลดปริมาณขยะพลาสติกของโลกเรานะครับโอเคครับติดตามชมกันเลยครับผมสวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดโคคาโคล่าขวดโค้ก 1.5 ลิตรครับเป็นขวดพลาสติกที่เราดื่มกันแล้วหมดแล้วทีนี้จะนำขวดตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปครับขวดพลาสติกยังค่อนข้างเนื้อดีอยู่เลยครับกลับมาใช้กันครับไม่เป็นภาระของโลกเราครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวด 1.5 ลิตรโคคาโคล่าครับ